สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาลงทะเลอีกรอบนึงนะคะพามาดูหอยเม่นค่ะแล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะคะจะเก็บมันไปกินด้วยค่ะไม่ได้กินมาตั้งนานแล้วแถวนี้จะเป็นดงเก็บหอยเม่นที่โอเคที่สุดอะค่ะเพราะว่ามันเยอะแล้วก็เก็บง่ายด้วยค่ะเดี๋ยวพาเดินดูนะคะตอนนี้น้ำลงมาเยอะค่ะแล้วก็คลื่นแรงด้วยนู่นนะคะจริงๆหอยเม่นมันจะอยู่ข้างบนนู้นนะคะจะเยอะมากดงเลย2 อันนู้นนะคะแต่ว่าตรงนี้ก็เยอะนะคะนี่ค่ะทั้งนั้นเลยนะคะตรงนี้โน่นไปจนถึงตรงโน้นเลยทั่วเลยนะคะตรงนั้นถ้าน้ำลงเยอะค่ะสาหร่ายทะเลมันจะสวยมากตอนนี้ก็ สีเขียวๆวันนี้แดดไม่มีเลยนะคะแดดจะไม่ออกนี่โอ้ยลื่นโดยรอบค่ะของทะเลแถวๆนี้นะตรงนี้ก็เยอะค่ะนี่น้ำใสมากเลยนะคะเห็นแบบว่าชัดเจนตรงนี้หอยแมงภู่จะไม่ค่อยเยอะค่ะพวกหอยขมหอยอะไรเนี่ยมันจะตัวเล็กสู้ตรงที่ไปเก็บวันนั้นไม่ได้ค่ะหอยขมพวกหอยแมงภู่มันตัวใหญ่มากค่ะจะได้ค่ะตรงเนี้ยพวกสาหร่ายพวกอะไรมันเยอะค่ะแอ่งตรงเนี้ยหอยเม่นก็เยอะค่ะนี่ทะเลนะคะโดยรอบส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้วันนี้น้ำแรงตรงโน้นก็จะเป็นอีกที่หนึ่งค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปก็มาแค่เอาหอยเม่นนะคะเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเดี๋ยวไปเก็บหอยเม่นกันค่ะ
เจอไอ้เจ้ากระต่ายทะเลอีกแล้วค่ะโอ้ยนี่ตัวใหญ่มากเลยเหมือนกับไอ้ตัวเก่าๆนู่นนะคะที่คลิปเก่าๆนะคะแต่ไม่แน่ใจเนาะอันนี้มันตายยังเนี่ยอุ้ยตัวใหญ่มากเลยค่ะอุ้ยเหยื่อไอ้เนี่ยค่ะมันก็ยังไม่ตายนะคะโหยน้ำมันลงอะค่ะมันมาเกยตื้นอยู่เงี้ยโอ้ยเนี่ยมันปล่อยไอ้น้ำสีม่วงมาแล้วค่ะเดี๋ยวประมาณสักอีกชั่วโมงนึงค่ะน้ำมาขึ้นแล้วค่ะบุยจะเป็นตัวเดิมกันไหมคะกับคลิปเก่ารู้สึกจะตัวใหญ่ดูสิคะสีม่วงน้ำที่มันปล่อยออกมาค่ะน้ำพิษมันน่ะเนาะปล่อยไว้งี้แหละค่ะถ้างั้นไปแล้วนะไม่กลัวละหอยจุ๊บค่ะได้เยอะเลยตัวใหญ่ด้วยค่ะจะไปต้มกิน